สวัสดีครับวันนี้นะฮะ Red Dev Channel นะครับจะมาพูดถึงข่าวของ Nubia Z18 นะครับตอนนี้ได้มีการยืนยันแล้วนะครับว่าจะใช้ดีไซน์แบบ Full Screen 3.0 นะครับแล้วก็มีการเปิดเผยสเปคจากหน่วยงาน TENAA นะครับผมหลังจากที่ Nubia Z18 mini นะครับได้ทำการเปิดตัวไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้นะครับคิวต่อมาก็คือเรือธงอย่าง Z18 นะครับซึ่งตอนนี้นะฮะได้ปล่อยรูปทีเซอร์ออกมาโปรโมทแล้วนะครับโดยที่นีเฟยนะครับ CEO ของ Nubia เนี่ยเป็นคนโพสต์รูปภาพด้วยตนเองนะครับผ่านบัญชีเวยโบนะครับเป็นโซเชียลมีเดียของประเทศจีนนะครับพร้อมยืนยันว่า Nubia Z18 นะครับจะใช้ดีไซน์ Full Screen 3.0 นะครับหรือว่าดีไซน์แบบเกือบจะไร้ขอบนะครับผมแล้วก็คาดว่า Nubia Z18 เนี่ยจะใช้รหัสรุ่นนะครับว่า NX606J นะครับที่เคยได้ทดสอบผ่านแอปพลิเคชัน Antutu นั่นเองนะครับแล้วก็ได้รับการรับรองจากหน่วยงาน TENA นะครับซึ่งชี้เห็นว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon 845 แน่นอนนะครับผมข้อมูลจากหน่วยงาน TENA นะครับหรือว่า NX606J นะครับจะทำงานบน Android 8.0 Oreo นะครับผมโดยความจำแรมนะครับ6 g b นะครับผมจำนวนลอมนะครับจะอยู่ที่64 g b นะครับหรือแรม8 g นะครับจับคู่กับลอม128 g b นะครับมาพร้อมกล้องคู่หลังนะครับหนึ่งในนั้นนะครับจะมีความละเอียด24ล้านพิกเซลนะครับกล้องเซลฟี่นะครับมี8ล้านพิกเซลนะครับความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ 3,350 มิลลิแอมป์นะครับผมครับจอแสดงผลเป็น Full HD นะครับขนาด 5.99 นิ้วนะครับผมขอบคุณที่มานะครับจากเว็บ fatfile.net นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ